ว่าจะตายต้นนี้ใช่ไหมไหนนี่เหรอท็อปลงใช่ไหมโอ้นี่มันแห้งหมดแล้วอ่ะโอ้ไปถึงนู่นเลยเป็นต้นใหม่แล้วเอาฉีดโคนฉีดลงดินรอบๆนี่ใช่ไหมครับหนักๆหน่อยอ๋อเลยเสริมไว้โอ้นี่มันแห้งจนรัดเปลือกใหม่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยมันเป็นเปลือกใหม่แล้วครับอันนี้เนี่ยอันนี้คือเปลือกใหม่มันรัดขึ้นมาใหม่อันนี้เปลือกเก่าแล้วแกะทิ้งได้ใช่ฮะอ๋อเปลือกมาแล้วครับนี่ไงมันสร้างเนื้อเยื่อแล้วเห็นไหมนี่สวยเลยเนี่ยโอ้นี่ว่าที่ว่าจะตายใช่ไหมอ๋อคือต้นนี้ผมลาดไป2 ครั้ง400 ลิตรลาดโสมใช้โสมแดงผสมน้ำเทราดเลยราดโคนมันเนี่ยนะใช่ครับเนี่ยแล้วดูเนี่ยมันไม่มีอะไรเหลือดีเลยแล้วรอบไปเนี่ยแล้วตอนนั้นเปลือกมันแห้งหมดเนี่ยรากที่มันแห้งมันยังหายไปเลยเนี่ยที่แรกมันแห้งแล้วรากเนี่ยมันหายแล้วนะ